สวัสดีครับพบกับผมค้อนกรันธรรมวงศ์ได้ที่นี่นะครับเกม Audio Hack นะครับห่างหายกันไปถึง1ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะครับกลับมาวันนี้เราก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำกันในเรื่องของเทคนิคในการแต่งเพลงนะครับพวกEpic Orchestra ต่างๆที่ทำกันอยู่ในเกมเนี่ยนะฮะวันนี้ผมมีฟีเจอร์เด็ดๆนะครับในการที่จะเอาฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยมาช่วยในการแต่งเพลงในพวกออร์เคสตราเนี่ยให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็บริหารจัดการง่ายนะครับฟีเจอร์ที่ว่านี้ก็คือMIDI Expression Map นะครับซึ่งอยู่ในโปรแกรมCubase นะครับแล้วก็ Nuendo ก็มีนะครับจากค่าย Cyberg นะฮะเป็นฟีเจอร์พิเศษที่มีเฉพาะ2ซอฟต์แวร์นี้เท่านั้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเจ้าฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการแต่งเพลงของเรายังไงนะครับที่จะทำให้งานมันรวดเร็วขึ้นสะดวกมากขึ้นนะครับทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับปกติเนี่ยเวลาที่เราเขียนorchestration หรือว่าการ compose เพลงประเภทพวก orchestra เนี่ยครับก็จะมีเครื่องดนตรีเนี่ยหลากหลายชิ้นมากเลยนะครับโดยเฉพาะแบบว่าเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงออร์เคสตราอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเครื่องสายนะครับก็จะมีพวกไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีเครื่องบราสเครื่องวูดวินเพอร์คัชชันอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะมีarticulation ไม่เหมือนกันนะครับมีเทคนิคในการเล่นแตกต่างกันไปมากมายนะครับซึ่งเวลาที่เราโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลำบากสักหน่อยนะครับแต่ว่าตัวฟีเจอร์ MIDI Expression Map เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยกับการเขียน Orchestration นะครับหรือว่าพอมีความรู้ทางด้านดนตรีหรืออ่านโน้ตมาบ้างเนี่ยก็ยิ่งจะช่วยในเรื่องความสะดวกสบายเข้าไปใหญ่เลยนะครับโอเคครับเริ่มแรกนะครับเราก็จะลองสร้างอินสตรูเมนต์นะครับมา1เครื่องนะครับผมก็สร้างตัวนี้ครับไวโอลินแทร็กไวโอลินตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะลองสร้าง MIDI Expression Map ของไวโอลินนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะเป็น region นะฮะที่มี data อยู่ข้างในนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะเป็น Arpeggio C นะครับ Arpeggio C นะครับผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับทีนี้ตัว sampler ที่ผมใช้ run instrument นะครับก็จะเป็น Contact 7 นะครับเป็นตัวนี้นะฮะ String Ensemble นะฮะถ้าเราดูคร่าวๆตรงนี้นะครับ articulation นะครับตรงนี้คือส่วนที่ MIDI Expression Map นะครับจะเข้ามาช่วยให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับเราลองดูตัวนี้นะฮะ articulation เนี่ยในนี้มีทั้งหมดน่าจะประมาณ8สล็อตนะฮะมีเลกาโต้นะฮะมีซอร์ดิโนนะฮะมีเทโมโลนะครับแล้วก็มีทริลส์นะฮะถัดไปก็เป็นฮาร์โมนิกนะครับถัดไปเป็นสตาคาโตนะครับแล้วถัดไปก็เป็นสปิกาโตนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นพิซิกาโตนะครับตรงนี้นะฮะตัว NI instrument นะครับเขาใช้ Key Switch ครับเป็นตัวที่เปลี่ยนนะครับ articulation นะฮะจะเห็นว่าตรงนี้จะมีเขียนอยู่นะว่า G0 นะฮะก็เป็นโน้ตคีย์ที่ G0 นะครับแต่พอมาเปลี่ยนเป็น legato ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น C0 นะฮะทีนี้ไอ้ตัว MIDI Expression Map เนี่ยจะมาช่วยเรายังไงนะฮะความสะดวกของมันก็คือถ้าเราสร้างMIDI Expression Map ขึ้นมานะครับเวลาที่เราเขียนโปรแกรมลงไปใน Metric นะฮะก็ซึ่งก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ Metric เนี่ยหน้า Metric เนี่ยเราจะสามารถที่จะเรียกนะครับหรือดึงตัว articulation ขึ้นมาได้เลยนะครับให้มา assign เข้าแต่ละโน้ตได้เลยทันทีนะครับทีนี้เราจะทำยังไงนะฮะลองดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับให้เรามาที่ Expression Map ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับกด Expression Map Setup นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะได้หน้าจอตัวนี้มานะครับ Expression Map Setup นะฮะตรง Expression Map นะครับเราก็กดเครื่องหมายบวก
ทษทีครับตรง expression map นะครับเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะฮะเราก็จะได้ตัว expression map มาผมก็จะตั้งชื่อให้มันนะครับว่า ni violin นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่องที่2นะครับเป็น sound slot นะครับก็คือจำนวนของ articulation ที่เราต้องการจะให้ไอตัว MIDI expression map เนี่ยจดจำนะครับเมื่อกี้เรามีอยู่ประมาณ8 สล็อตนะฮะก็ผมก็จะทำการบวกไป8 สล็อตนะฮะอันนี้มีแล้วสล็อตหนึ่งนะฮะก็บวกไปอีก2 3 4 5 6 7 8นะครับส่วน output mapping นะครับกับ articulation เนี่ยเดี๋ยวเราจะมากล่าวถึงในขั้นตอนถัดไปนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปดูตัวหน้า arrange ของเรานะครับปิดอันนี้ไปนะฮะเราก็กดดูที่ตัว instrument นะฮะซึ่งก็คือ contact 7 ตัวนี้นะฮะ articulation นะฮะมีทั้งหมด8อันนะฮะอันแรกก็คือ legato นะครับผมก็จะใส่ให้สล็อตที่1นะครับเป็น legato นะครับตรงนี้เป็นชื่อนะครับที่เราจะเอาไปแสดงในตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ controller lane นะฮะในช่องของ matrix นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ทีนี้พอเราสร้างชื่อมาแล้วฮะมี legato ใช่ไหมฮะเขาก็มีอันที่2ก็เป็น sordino นะฮะเป็น sordino นะครับส่วนอันที่3เป็น tremolo นะก็คลิกตรงนี้นะครับ tremolo นี่นะครับส่วนอันที่4คือ trills นะฮะสล็อตที่4นะ trills นะแบบนี้นะครับ อันที่5นะครับอันที่5คือ harmonics นะฮะก็จะใส่ชื่อตรงนี้ว่าเป็น harmonic สล็อตที่6นะครับ staccato นะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ staccato แบบนี้นะครับส่วนอันถัดไปนะครับสล็อตที่7นะครับ spiccato นะฮะก็กลับมาที่หน้า expression map ครับแล้วก็พิมพ์ spiccato แบบนี้นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือ pizzicato นะครับตัวนี้นะก็จะพิมพ์ pizzicato แบบนี้นะครับโอเคช่องนี้นะครับ name นะครับก็คือชื่อของ articulation ที่เราจะใช้นะครับส่วน remote นะครับช่องนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับremote เนี่ยก็จะเป็นใส่พวก key switch นะครับถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เราจะ perform เนี่ยเราสามารถกด key switch ได้เลยนะครับก็โดย assign เข้าไปในตัวนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยบันทึกเสียงแบบ perform นะผมจะใช้เวลาทำออร์เคสตราเนี่ยจะเขียนเอานะครับก็คือโปรแกรมเข้าไปใน Matrix นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตรงรีโมทมากนักนะครับถัดมานะครับ articulation นะครับเราเลือกสล็อตที่1นะครับ legato นะฮะ articulation นะครับเราก็จะกดเลือกลงไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น range นะครับ legato แบบนี้นะครับก็จะมีตรงช่อง articulation ก็จะมีขึ้นแล้วฮะ legato อย่างเงี้ยนะฮะtype นะครับ type ปกติเราจะถ้าเผื่อว่าเราต้องการ assign ก็คือต้องการให้แบบว่าสมมุติว่าเรา assign โน้ตตัวเนี้ยผมปิดอันนี้ก่อนนะฮะสมมุติว่าเราต้องการ assign โน้ตตัวเนี้ยนะฮะให้เป็นlegato นะครับครั้งเดียวเลยนะครับแล้วโน้ตตัวอื่นก็จะเล่น legato หมดเลยเนี่ยก็คือให้ assign เป็น direction นะครับแต่ถ้า assign เป็นโน้ตต่อโน้ตนะครับทุกโน้ตนะครับเป็น individual นะครับก็ให้เราเลือกเป็นattribute นะครับซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น attribute ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าบางทีเรามีการเล่นหลายโน้ตแล้วก็แต่ละโน้ตบางทีมัน articulation ไม่เหมือนกันนะครับก็จะใช้เป็น attribute นะครับทีนี้การที่จะทำให้มันมีผลนะฮะมีผลกับการที่เราจะ assign เข้าไปในโน้ตเนี่ยเราก็ต้องไปกำหนดค่า output mapping ให้มันนะครับโดยการกดบวกตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับบวกคืออะไรนะครับบวกก็คือ
สร้างคำสั่งครับให้มันไปกดคีย์ครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราเดี๋ยวผมปิดหน้านี้ไปก่อนนะฮะเราเปิดตัว contact 7 ขึ้นมานะครับstring ensemble ตัวนี้นะครับ articulation นะครับอันแรกนะครับlegato นะครับก็คือ C0 นะครับเราก็จะสั่งนะครับให้มันเล่นนะครับโน้ต C0 นะครับไปที่ตัวนี้นะครับโดยการกดบวกสล็อตตรงนี้นะครับ add slot นะฮะก็โน้ต on นะครับตรงนี้มันเลือกได้หลายอันนะฮะถ้าเป็นคอนโทรลเลอร์ก็จะเป็นพวก MIDI CC นะครับแต่ว่าอันนี้มันถูก assign ไปใน key switch แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดโน้ต on ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ data ที่ 2 ก็ใส่ C0 นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ velocity ก็คือ100นะครับ data 2 คือ velocity นะฮะโอเคพอได้แล้วนะครับเราก็จะมาทำตัวต่อไปนะครับซึ่งก็คือSordino นะครับ Sordino เราก็เลือก articulation ให้มันเลยนะครับปกติจะเป็นเทคนิคนะครับ Sordino แล้วก็ประมาณอันนี้มันไม่มีให้เลือกนะฮะก็เดี๋ยว add เป็น custom articulation ได้นะครับแล้วก็ add custom articulation นะฮะตรงนี้นะครับตรงช่อง articulation ตรงนี้ครับให้เราเลือก symbol ก็ได้นะครับถ้าเราเลือก symbol มันก็จะมีเครื่องหมายพวกนี้นะให้เราเลือกใช้นะครับสำหรับคนที่ชินกับการเขียนสกอร์กับกระดาษมานะครับก็อาจจะชื่นชอบพวกเครื่องหมายพวกนี้นะครับส่วนผมเน้นเป็น text มากกว่านะครับผมก็จะสร้างเป็น text นะครับแล้วก็เขียนว่า saw จุดแบบนี้นะครับเป็นตัวย่อนะครับมาจาก Sordino แบบนี้นะฮะถัดไปครับ Tremolo นะครับ Tremolo ผมก็จะกดโทษที Sordino Note on C sharp 0นะฮะ100เหมือนกันนะครับ Sordino นะฮะตรงนี้ถ้าเผื่อว่ามันยังไม่มีไอ้นี่ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะกดบวกสล็อตนี้ได้นะครับโอเคอันนี้เหมือนผมเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะโอเคโน้ตถัดไปครับ Tremolo นะฮะก็กดตรงนี้เลยฮะมีอยู่ใน ornament นะฮะจะมี Tremolo แบบนี้นะครับผมจริงๆผมชอบเป็น custom มากกว่านะเพราะว่าชอบอ่านเป็นตัวหนังสือนะผมก็จะเลือกเป็น text นะครับก็ tem จุดแบบนี้นะครับมาจาก Tremolo นะฮะส่วน output mapping นะครับเราก็เลือกเป็น Note on นะครับแล้วก็เลือกเป็นโน้ต D0 นะครับเนี่ยถ้าเรากดมาตรงนี้ชุยนี่ Tremolo D0 นะฮะตรงนี้นะครับvelocity เป็น100เหมือนเดิมนะครับถัดมาครับก็จะเป็นตัวนี้ trills นะฮะเราก็เลือกตัวนี้นะมีเหมือนกันนะฮะมีให้เลือก trills เหมือนกันนะฮะผมก็แอดเป็น custom แล้วกันนะครับแล้วแต่ preference เราเลยครับเราอยากเลือกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้นะครับtrills ผมเลือกใส่เต็มแล้วกันนะฮะก็พิมพ์เป็นตัวใหญ่นะครับ output mapping ครับ note on นะครับแล้วก็ d sharp 0นะครับตามนี้นะฮะ d sharp 0แล้วก็ velocity 100นะครับถัดไปครับ harmonic ครับ harmonic กดที่ articulation มีเหมือนกันครับในนี้ก็จะเป็นถ้า harmonic ก็จะเป็น fractiolet นะครับคืออันเดียวกันนะครับก็ไม่ชินครับใส่ custom เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เลือกเป็น text นะครับเลือกharmonic แบบนี้นะครับ harmonic นะครับลืม S output mapping ครับ note on E0 นะครับแล้วก็คีย์เป็น E0 ใช่ไหม E0 ใช่นะครับแล้วก็ velocity เป็น100นะครับตัวถัดไปครับ staccato นะครับ staccato ตัว articulation ก็มีให้เลือกเหมือนกันครับอยู่ใน range นะครับ staccato แบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะให้เป็น symbol มานะฮะผมก็จะเปลี่ยนเป็น text แทนนะฮะแล้วก็พิมพ์ว่า stuck แบบนี้นะครับ status นะครับ note on นะ data f0 นะครับเนี่ยจาก e ก็เป็น f นะครับ f0 แบบนี้นะครับvelocity 100นะครับ data f0 velocity 100นะครับก็อันนี้ก็เสร็จไปนะครับถัดไป spiccato ครับ spiccato เราก็เลือก articulation ให้มันครับ
อยู่ในเทคนิคนะครับเนี่ย Spiccato นะครับอันนี้เขาเขียนเต็มเลยนะครับผม แก้แล้วกันเขียนเป็นอยากได้ตัวย่อนะ Spic เฉยๆนะครับ Spiccato แล้วก็เปลี่ยน type นะครับให้เป็นattribute นะครับเพราะส่วนใหญ่โน้ตพวกนี้มันเล่น ตัวต่อตัวนะครับ individual นะครับเรา assign นะฮะก็ output mapping ครับก็อันนี้ยังผมยังน่าจะเหมือนยังไม่ได้ทำไว้นะฮะก็กดบวกเพิ่มสล็อตขึ้นมานะฮะ ก็เป็น Note on ครับแล้วก็เมื่อกี้อะไร Staccato F0 ใช่ไหมตัว Spiccato ก็เป็น F sharp 0เนาะเป็น F sharp 0นะ Velocity ก็เป็น 100นะครับถัดมาครับก็อันสุดท้ายครับ Pizzicato นะครับ Pizzicato ตัวนี้นะครับ Note G0 นะฮะเดี๋ยวเราเลือกอันนี้ให้ก่อนนะPizzicato อันนี้เลือกเทคนิคให้มันนะตรงนี้เป็น Pizzicato นะครับแล้วก็เลือกตัวนี้ให้เป็น attribute นะฮะตรงนี้ Note on นะครับไม่ใช่ C0 แล้วนะฮะเป็น G0 นะฮะแล้วก็ velocity เป็น100เหมือนเดิมนะครับ โอเคเราก็จะได้expression map ที่ครบทั้ง8สล็อตแล้วนะครับจริงๆมันสามารถทำได้เยอะกว่านี้นะครับโดยถ้าเราเข้ามาดูที่ตัว articulation เนี่ยกดตัวนี้นะฮะแล้วดูที่ articulation slot นะครับแล้วกด edit นะเราจะเห็นว่ามันมีโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับไอตัวเนี่ยช็อตนะลองนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะนี้น่าจะมีประมาณ10 articulation นะครับถ้าเราอยากจะแอดเพิ่มนะครับเราก็อาจจะใช้เป็น MIDI CC ก็ได้นะครับมันก็จะมี channel ที่เยอะกว่าตัว Key Switch นะครับเพราะว่าอันนี้ MIDI CC น่าจะได้ทั้งหมด127 channel นะครับโอเคเรากลับมาที่เดิมของเรานะครับตอนนี้เราได้ตัว expression map เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด save ครับอันนี้ผมน่าจะเคยทำไปแล้วนะก็กด save นะครับ save ทับนะปึ๊บนะครับทุกครั้งที่เราโหลดมันมาใช้นะครับเปิดโปรแกรมมาเนี่ยมันก็จะออโต้ให้เราเลยนะครับแล้วก็ปิดหน้าจอนี้นะครับทีนี้ใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับเรามาดูวิธีการเอา MIDI expression map ไปใช้นะครับตรงนี้นะครับเป็น track violin นะครับผมก็จะคลิกเข้าไปใน metric ของ violin นะครับก็จะมี arpeggiator ไม่ใช่สิ arpeggio C นะครับ arpeggio C อยู่ตรงนี้นะครับก็วิธีที่จะเอาไปใช้นะครับให้เราเลือกที่ expression map ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะฮะมันก็จะมีไอตัวที่เราไปสร้างไว้เมื่อกี้นะฮะ NI violin นะเราก็เลือกปุ๊บพอเราเลือกเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะมีarticulation ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับส่วนไอ้เขียวๆตรงนี้ก็คือว่ามันแสดงสเตตัสนะครับว่ามันกำลังเลือกarticulation อะไรอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ assign key switch นะครับมันก็จะเป็นจุดไข่ปลาอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรา assign key switch มันก็จะขึ้นเป็นตัวโน้ตนะครับเป็นโน้ตเป็นคีย์นะฮะทีนี้เราจะเอามาใช้ยังไงนะครับตอนนี้เราโหลดตัว expression map เข้ามาแล้วนะครับให้เราสร้าง controller lane นะฮะตอนนี้เนี่ยมันเป็น velocity อยู่นะครับเราสามารถที่จะสร้าง controller lane ได้นะครับด้วยการกดบวกตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็เลือกเป็น articulation dynamic นะครับถ้าเราเลือกมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ velocity เก็บไว้ก่อนนะฮะเนี่ย articulation เห็นไหมฮะมันก็จะมีที่เราทำไว้นะครับขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้สมมุติว่าผมอยากจะให้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ซึ่งเล่นเป็นเลกาโตอยู่เนี่ยนะฮะผมต้องการที่จะให้มันเป็นสตาคาโตหรือสปิกาโตนะฮะผมก็จะทำการคลิกเลือกนะฮะทั้งหมดนี้นะแบบนี้นะฟืบเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่สปิกาโตนะครับก็จะกดเขียนแบบนี้นะครับฟึบนะก็ไอตัว Spiccato นะครับเวลาที่เรา control dynamic นะครับมันจะ control ที่ velocity นะครับก็คือตัวนี้นะฮะผมก็จะหนักเบาบ้างนะครับหนักเบาแบบนี้นะฮะ
จึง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 อะไรประมาณนี้นะก็ลองเล่นดูนะว่ามันจะเป็นสตากาโต้ไหมนะดูทีแล้วกันนะประมาณนี้นะครับก็เป็นสปิกาโต้แล้วนะเอาโทษทีเมื่อกี้ผมพูดสตากาโต้อันเป็นสปิกาโต้นะครับถ้าผมอยากเปลี่ยนให้มันเป็นเลกาโต้นะครับผมก็จะเลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปคลิกที่เลกาโต้แบบนี้นะครับจึ๊บนะเพลย์ครั้งหนึ่งนะครับโอ้โทษทีเพลย์ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยน articulation แล้วนะครับสมมุติว่าอยากปรับไปเป็นพิซิกาโต้นะครับแล้วก็พิซิกาโต้ครึ่งหนึ่งนะฮะผมจะเปลี่ยนเป็นพิซิกาโต้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสปิกาโต้อีกครึ่งหลังนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มันก็จะมีตัว articulation ให้เราเลือกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นเลกาโต้นะครับผมก็จะคลิกร่วมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปรับไปที่เลกาโต้นะทีนี้ไอตัวคอนโทรลเลอร์เลนเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมจริงๆผมเซฟพรีเซตไว้นะฮะก็เซฟพรีเซตเนี่ยมันสามารถที่จะเซฟพรีเซตตรงนี้ได้นะครับก็ลองดูนะฮะนี่ผมเซฟไปประมาณ4พรีเซตนะครับถ้าผมกดเลข1เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ Dynamic นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเป็นเลกาโต้เราก็สามารถที่จะคอนโทรลไดนามิกของมันได้ตรงช่อง modulation นะครับแบบนี้นะเราก็สามารถที่จะเขียนกราฟได้นะครับแบบนี้นะให้มันดังเบานะครับส่วน expression เนี่ยในที่นี้ก็จะเป็นเหมือน volume นะครับเราก็จะเซตไว้ประมาณ100อะไรอย่างเงี้ย110 100แล้วกันนะฮะเป็นความดังประมาณปานกลางนะครับส่วนเราจะให้มันขึ้นลงดังเท่ากับไดนามิกก็ทำไปด้วยกันได้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นเลกาโต้เนี่ยมันจะไม่อ่านค่า velocity นะครับถ้าเป็นบางแซมเปอร์นะครับแต่บางแซมเปอร์ก็จะอ่านแต่ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะครับมันจะมาควบคุมน้ำหนักที่ตรง modulation แทนนะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเบาตรงนี้ก็จะดังฮะตรงนี้ก็จะเบานะครับหน้าที่2ครับก็จะเป็น velocity อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมเซฟ preset ไว้นะครับส่วนหน้าที่3ครับกดเลข3นี่ก็จะเป็น articulation นะครับแบบนี้นะครับส่วนหน้าที่4ก็จะเป็นแค่ modulation กับcontrol บางทีผมตั้งไอตัว control 21ไว้เนี่ยเป็น MIDI CC 21เนี่ยคือเป็น preset ที่มาจาก sampler ของ Spitfire นะครับซึ่งจะใช้ control vibrato นะครับของเครื่องสายนะฮะก็แล้วแต่ว่าเราจะแอดไซน์อะไรเข้าไปนะมันทำได้หมดนะฮะโอเคกลับมาที่เดิมนะครับก็ประมาณนี้ครับนะซึ่งถามว่ามันช่วยเราได้เยอะไหมนี่คือช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไปใช้พวกเครื่องดนตรีที่มันมี articulation เยอะมากกว่านี้เนี่ยแล้วโอ้โหมีเป็นแบบ30-40เครื่องดนตรีเนี่ยการที่จะมาเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะมันถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวพอสมควรนะครับถ้าเรามีตัว MIDI expression map ทำไว้แล้วนะครับก็จะช่วยลดงานไปได้เยอะเลยนะครับโอเคสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ทำพวก cinematic in game cinematic นะครับของเกมหนึ่งที่ผมเคยทำไว้นะครับก็อันนี้จะเป็นเสียงเป็นเพลงที่เป็น Epic Orchestra นะฮะก็จะมีโหลดเนี่ยฮะพวกอินสตูเมนต์ต่างๆไว้เยอะเลยนะฮะก็อย่างอันนี้นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าผมทำเป็นแซมเปอร์ที่มีchamber string นะครับแล้วก็ symphony string นะฮะก็อันนี้จะเป็นอย่างอันนี้นะครับ solo size นะครับแล้วก็มี chamber size นะครับแล้วก็มี symphony size นะครับถ้าเราลองดูนะผมยกตัวอย่าง chamber size อย่างนี้นะครับเราคลิกดูนะครับที่ VL1 นะฮะก็คือ violin 1นะฮะอันนี้ violin 1 DVC นะครับก็คือแยกออกมาจาก violin 1อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีไวโอลิน2นะฮะไวโอลิน2 DVC วิโอลานะฮะวิโอลา DVC นะฮะ
violoncello นะฮะ violoncello DVC แล้วก็ double bass นะครับถ้าเราลองคลิกเข้าไปดูข้างในเนี่ยนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างตัว VL2 นะฮะฟึบเนี่ยก็จะมีข้อมูลนะต่างๆนะอันนี้ก็เป็น velocity นะครับถ้าเราจะดูหน้าหนึ่งmodulation ไม่มีอะไรนะครับ expression ก็คงที่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นspiccato โอเคนะฮะอันนี้เห็นไหมฮะพอเราเปิดหน้านี้มาโหนี่เลย articulation เพียบเลยนะฮะอันนี้มาจากของ Spitfire นะครับเลเยอร์ของเป็น sampler ของ Spitfire นะซึ่งถ้าเราลองดูด้านนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามันขึ้น articulation เยอะมากเลยนะครับถามว่าเยอะขนาดไหนนะครับรวมทั้งหมดทุกเครื่องดนตรีที่ผมทำไว้ที่เยอะมากนะให้ดูตัวเซตอัพนะฮะเนี่ยฮะมีเยอะมากเลยครับก็ทำไว้นะฮะมา sound slot นะฮะดู articulation นะฮะเพียบเลยนะฮะบางอันก็มีไม่เยอะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะละเอียดพวกสตริงเนี่ยฮะก็จะ articulation เขาจะเยอะหน่อยนะครับส่วนของ Spitfire นะครับก็เหล่านี้ถ้าเผื่อว่าเราไม่ทำ expression map เลยนะโอ้โหปวดหัวตายเลยครับเพราะว่า key switch ก็คงจะใช้ได้ไม่ถนัดเท่ากับอันนี้นะฮะก็อันนี้เป็นเขาไม่ได้ใช้ key switch ครับเขาเป็นเขาเรียก MIDI CC นะครับเขาใช้ channel 32นะครับก็จะมีทั้งหมด127สล็อตนะฮะก็สามารถที่จะใส่ได้โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมโหลดเข้ามานะฮะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะพอจะโหลดปุ๊บผมเซฟเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะก็จะมีเนี่ยนะ expression map นะเนี่ยผมเซฟไว้เยอะมากเลยครับเพียบนะก็ตามจำนวนชิ้นเครื่องดนตรีที่เราจะใช้นะครับก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่มีความซับซ้อนขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่านี่ฮะเยอะแยะเลยนะครับพวกอินสตูเมนต์ต่างๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้ MIDI Expression Map นะครับในโปรแกรม Cubase แล้วก็ Nuendo นะฮะผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงานของตัวเองได้นะครับครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยนะครับจะมาดูวิธีการสร้างเสียงนะครับหรือการทำ sound design นะครับเกี่ยวกับพวก futuristic weapon นะครับหรือพวก sci-fi weapon นะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะฮะก็เดือนหน้าพบกันอีกครับสวัสดีครับ